รักนะครับตอนนี้ทราบสถานการณ์ทุกท่านกันแล้วใช่ไหมครับว่าทางฝั่งกัมพูชาได้ยิงระเบิดปืนใหญ่จู่โจมมาที่อำเภอกันทะลักของเรามีพลเรือนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตทหารอีกจำนวนหนึ่งนะครับจุดที่ถูกโจมตีห่างจากใจกลางเมืองและโรงพยาบาลไม่ถึง3 กิโลเมตรพื้นที่โรงพยาบาลตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายนะครับเราอพยพผู้ป่วยแล้วก็จำหน่ายผู้ป่วยให้กลับบ้านก่อนตอนนี้ก็ยังเสียงระเบิดได้ยินใช่ไหมครับมันไม่หยุดครับ